มุติว่าติ้วซื้อลูกปิงปองมา1 ลูกนะคะอันนั้นเน็ตเวทอาจจะสัก30 กรัมแต่พอเราใส่กล่องไปปั๊บเขาเรียก40 กรัมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกในแพ็คกิ้งลิสต์ว่าลูกปิงปองลูกนี้เน็ตเวท30 กรัมกรอสเวท40 กรัมอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ Ideal Channel ค่ะวันนี้เป็น EP ที่6แล้ววันนี้พี่ติ้วมีอะไรมาถามอ้อยวันนี้หลังจาก EP ที่แล้วอะค่ะที่เราคุยกันเรื่องของการซื้อขายประกันภัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเรื่องเอกสารต่างๆที่จะต้องใช้อะค่ะเริ่มแรกเลยก็คือ invoice ค่ะคืออะไรอะคะอ้อย invoice คือพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นใบที่เป็นการหลักฐานชี้แจงให้ทางผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยเขาตกลงร่วมกันว่าผู้ขายอะไรบ้างราคาเท่าไหร่กี่ชิ้นผู้ซื้ออะไรบ้างราคาเท่าไหร่กี่ชิ้นตรงกันหรือเปล่าเนี่ยค่ะแล้วมันใช้เพื่ออะไรนะคะโอเคใช้ตั้งแต่ผู้ขายเลยนะคะผู้ขายเนี่ยไม่ว่าจะผู้ขายหรือผู้ซื้อเราต้องทำคัสตอมเหมือนกันผู้ขายก็ต้องทำคัสตอมในการส่งออกผู้ซื้อก็ต้องทำคัสตอมในการนำเข้าพร้อมกับชำระภาษีที่ปลายทางด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอกสารตัวนี้เนี่ยจะต้องมีการตรวจทานให้ถูกต้องร่วมกันก่อนที่จะมีการใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงค่ะแล้วเคยได้ยินมาถึง packing list อะค่ะเป็นเอกสารตัวที่2ที่สงสัยมานานมากว่ามันคืออะไรอะคะโอเคค่ะ packing list ก็คือเป็นเอกสารที่บ่งบอกว่าสินค้าที่เราซื้อตะกี้เนี่ยใน invoice ตัวเนี้ยสมมุติเราซื้อมา complete set เนี่ยมันมีกี่หีบห่อเป็นลักษณะหีบห่อยังไงเป็นกล่องลังไม้ลังโปร่งหรือลังทึบอย่างเงี้ยค่ะมันกระจายให้เรารู้ว่าโอเคสินค้ามีทั้งหมดกี่ลังแล้วก็น้ำหนัก net weight เท่าไหร่แล้วก็ gross weight เท่าไหร่สมมุติว่าติ้วซื้อลูกปิงปองมา1 ลูกนะคะอันนั้น net weight อาจจะสัก30 กรัมแต่พอเราใส่กล่องไปปั๊บเขาเรียก40 กรัมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกใน packing list ว่าลูกปิงปองลูกนี้ net weight 30 กรัม gross weight 40 กรัมอย่างเงี้ยค่ะแล้วนี้เราต้องกรอกเลขตามความเป็นจริงเลยใช่ไหมคะถูกต้องค่ะใช่เพราะว่า1เนี่ยถ้า packing list ที่เป็นทางเรือเนี่ยบางทีอาจจะเหลื่อมล้ำกันนิดได้ไม่เป็นไรเพราะว่าตาช่างของที่โรงงานกับตาช่างของสายเรือเนี่ยอาจจะมีการเหลื่อมกันเพราะฉะนั้นเวลาที่มีการยกช่างก็ไม่มีผลมากเพราะว่าที่เครนของท่าเรือเนี่ยจะเป็นเครนตัวใหญ่แต่ถ้า packing list เนี่ยที่เราทำไม่ถูกต้องมันจะมีผลกับตอนที่ air bill ที่เราส่งทางแอร์เพราะว่าทางแอร์ทุกๆประเทศเนี่ยหลังจากที่ผู้ขายเนี่ยนะเขาขายให้เราเนี่ยเขาต้องไปทำพิธีการศุลกากรที่ประเทศของเขาซึ่งจะต้องไปทำการชั่งน้ำหนักใหม่ก่อนสมมติว่าเขาดีแคลร์ไม่ถูกต้องน้ำหนักก็จะไม่ตรงกันใน airway bill ค่ะแล้วสิ่งที่จำเป็นจะต้องกรอกในเอกสารมีอะไรบ้างคะอ้อยก็คือเดี๋ยวอ้อยยกตัวอย่างนิดนึงเพราะว่าพกมาด้วยนะคะวันนี้ซึ่งตัวไฟล์พวกนี้สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่เราจะแปะให้ใน EP นะคะตรงนี้เลยค่ะนี่เลยค่ะอย่างนี้เป็นตัวอย่างนะคะของจริงเราไม่ได้ใหญ่แค่นี้ค่ะเราแค่ A4 ก็พอแต่นี้ทำให้เห็นชัดๆเนี่ยค่ะจะมีหมายเลขมี invoice แล้วก็มีชื่อผู้ซื้อนะคะแล้วก็จะมี details ว่าราคาเท่าไหร่สินค้าคืออะไรกี่ชิ้นราคาเท่าไหร่แล้ว total แล้วเป็นเท่าไหร่นะคะสำหรับสินค้าที่แบบสมมุติเราซื้อของเล็กๆมาแค่กล่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือ2 กล่องตรงโน้ตตรงนี้เราไม่ต้องทำ packing list แยกก็ได้เราสามารถใส่ตรงนี้เป็นโน้ตเลยแล้วก็ใส่เป็น packing list ว่ามีแค่2 กล่องนะ dimension เท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เล็กๆสำหรับของเล็กๆน้อยๆเพื่อความสะดวกอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นแบบเป็น official นิดนึงก็คือว่าเราจะทำเป็นpacking ที่เป็น packing เลยอย่างเช่นตัวนี้ค่ะตรงนี้นะคะนี่จะเป็น packing ก็จะระบุคล้ายๆกับตัว invoice นั่นแหละค่ะแบบฟอร์มทีละจะใช้แบบฟอร์มเดียวกันก็ได้เปลี่ยนตัว packing list แล้วแทนที่เราสเตทเป็นตัวเงินตาม invoice เนี่ยเราก็จะสเตทเป็นตัว net weight กับ gross weight แทนว่ามีกี่ลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างบางกรณีที่ว่าเราซื้อมาเป็นเครื่องจักรแบบใหญ่ๆเลยแล้วเขายังไม่ประกอบมาให้เราเสร็จเนี่ยนะคะคือในตัวของ packing เนี่ยเราอาจจะระบุชื่อสินค้าที่เราซื้อกับเขาเลยก็ได้แต่เขาจะต้องขอเราเพิ่มก็คือขอ detail packing list ซึ่งในตัว detail packing list เนี่ยมันก็จะแจ้งไว้ว่าในสินค้าที่เขาส่งมาให้เนี่ยมันเป็น complete set ก็จริงแต่ว่า detail ยิบย่อยที่ให้เรามาประกอบเองมันก็จะแตกมาเป็นว่า
โอเคน็อตเท่าไหร่กี่ชิ้นสกรูกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นรายละเอียด ซึ่งตัวนี้เราสามารถขอกับทางผู้ขายได้ค่ะซึ่งในการระบุว่า invoice เนี่ยก็ต้องระบุ Incoterm เข้าไปเหมือนกันนะคะสมมุติว่าติ้วซื้อกับผู้ขายเป็นเทอม CIF ใน invoice ก็จะระบุเป็นเทอมการจ่ายเงินว่าเป็น CIF ที่เราเรียกกันว่า Incoterm นั่นแหละค่ะแล้วเรื่องของ shipping mark นี่คืออะไรอะคะอ้อยโอเค shipping mark เนี่ยคือเราจะใช้แปะไว้ตรงข้างกล่องนะคะสมมุติว่ากรณีที่ทางผู้ขายเนี่ยเขาทำเป็นแบบตัว wooden case ใหญ่ๆมาเขาจะต้องมีการพ่นมาร์ก shipping mark อย่างว่าหีบหมายก็คือหมายเลขหีบห่อว่าไอเนี้ยสินค้าเนี่ยเราสามารถจะใช้เป็นโค้ดอะไรก็ได้ของทางที่เราตกลงผู้ขายอยากจะเป็นเปิดเป็น PO number PO สั่งซื้อเราก็จะพ่น shipping mark เป็น PO number อะไรมีกี่เคสอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆแล้วอันนี้สามารถหายได้ไหมคะถ้าเป็นการซื้อขายที่เป็นเงิน TT ก็คือเงินโอนเนี่ยเราสามารถใช้ทุกอย่างเอกสารทุกอย่างผ่านทางระบบอีเมลได้เพราะฉะนั้นถึงหายเขาก็ส่งมาให้เราก็ทางไปออกของด้วยตัวผ่านทางอีเมลได้ค่ะแต่ถ้าเป็นการซื้อขายผ่าน LC ซึ่งเอกสารทุกอย่างจะผ่านจากแบงค์ถึงแบงค์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยหาย เพราะว่าแบงค์ก็จะเป็นคนติดตามเอกสารให้เราในฐานะของผู้ซื้อถ้าอย่างนั้นขอคร่าวๆคือ packing list กับ invoice นี่ต่างกันตรงไหนนะคะตรงที่ว่าตรง invoice เนี่ยจะมีระบุราคาค่ะราคาซื้อขายส่วน packing list เนี่ยตัวจะระบุตัวน้ำหนักเพราะว่าอย่างนี้ค่ะเนื่องจากว่าสมมุติเรามีผู้ซื้อใช่ไหมคะพอเรามาถึงที่โรงงานเราปั๊บเนี่ยบริษัทเราเนี่ยเราก็ต้องหา unloading หรือหาทีมที่ไปยกของแล้วก็ต้องรู้ว่าแต่ละลังของเราเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่เราจะได้เตรียมอุปกรณ์ในการเอาของออกจากตู้อะไรอย่างเงี้ยได้สะดวกค่ะได้ถูกต้องแล้วเอกสารใบที่3นะคะที่ติ้วสนใจมากคือเรื่องของ BL ค่ะคืออะไรอะคะอ้อย BL ก็คือเป็นเอกสารที่รับรองว่าเราผู้ขายมีการส่งสินค้าให้เราจริงจังนะไม่ใช่บอกว่าเอาอะไรมาหลอกเรานะคะแต่ถ้าเราส่งทางแอร์เนี่ยเขาจะเรียกว่า Air Review นะคะซึ่งวันนี้อ้อยก็มีไฟล์มาเป็นตัวอย่างเหมือนกันอย่างถ้าเป็น BL เนี่ยตัว BL นี่คือ sample เนี่ยนะคะใน BL ก็จะระบุทุกอย่างคล้ายๆกับ invoice ซึ่งแบบฟอร์มทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จากลิงก์ด้านล่างนะคะของ EP ของเราในตัวของ BL เนี่ยเราก็จะระบุคล้ายๆกับ invoice แล้วก็จะมีpacking list ก็คือการระบุน้ำหนักกับจำนวน CBM ที่เขาเรียก volume ของ cargo นะคะก็จะมีส่วนของ shipping mark เนี่ยเราก็จะระบุช่องนี้ว่า shipping mark ข้างลังอ่ะคืออะไรแล้วก็สินค้าคืออะไรgross weight เท่าไหร่แล้วก็กี่cubic meter นะคะข้างบนนี่ก็จะเป็นชื่อของผู้ส่งผู้ขายตรงช่องที่2เนี่ยถ้าเป็นสินค้าที่เราซื้อผ่านทางเงินโอนเรียกว่า TT เนี่ยเราก็จะระบุชื่อผู้ซื้อเลยนะคะส่วนตรง notify party ส่วนใหญ่เขาจะระบุคำว่า same as consignee ก็คือผู้ซื้อหรือสมมุติว่าเราอาจจะมี third party ที่เราต้องการให้ระบุใน notify party เนี่ยสมมุติเป็นตัวแทนของเราก็สามารถแจ้งให้ผู้ขายเขาระบุตรงนี้ได้นี่คือกรณีที่เราซื้อขายผ่าน TT ก็คือเงินโอนไม่มีอะไรมากมายแต่ถ้าเป็น LC เนี่ยช่องผู้ส่งออกผู้ขายเนี่ยจะต้องระบุตามที่ LC ระบุไว้ส่วนข้อ2ถูกตรง consignee เนี่ยจะต้องระบุเป็น to the order of bank จุดๆก็คือเป็นแบงค์ของเราที่เราไปเปิด LC ด้วยส่วนช่องที่3ก็จะเป็น notify party ก็จะระบุเป็นชื่อของเราผู้ซื้อตาม LC ทุกอย่างเอกสารทุกอย่างที่เราเปิด LC ไปเราต้องสเตทในตัว BL ให้ถูกต้องเหมือนกันไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะติด discrepancy ที่ทางธนาคารเนี่ยเขาสามารถจะหักเงินจากตัว LC ได้ค่ะแล้วอย่างตัว BL เนี่ยค่ะเอกสารออกโดยใครคะผู้ซื้อหรือผู้ขายออกถ้าเป็นผู้ขายค่ะโดยปกติแล้วแต่ว่าผู้ขายเขาต้องไปติดต่อที่บริษัทเรือที่เขาลงด้วยว่าเขามีต้องจองสเปซก่อนว่าเขาจะส่งตัวนี้มากับตู้สั้นตู้ยาวหรือ LCL นะคะรู้ LCL คืออะไรใช่ปะคะไม่แน่ใจโอเค LCL ก็คือ less container loading ก็คือสินค้าที่เรามาแบบเล็กๆน้อยๆแต่เราต้องการส่งทางเรือถ้าเราไปเหมาตู้มันก็เกินเหตุไปเพราะค่าเฟรตแพงมากเพราะฉะนั้นเราก็เลยขอแจมก็คือเอาของเราเนี่ยไปปนกับของคนอื่นเขาที่อยู่ในตู้เดียวกันมีจุดหมายปลายทางที่เดียวกันอย่างเช่นท่าเรือคลองเตยท่าเรือกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นเต็มตู้เราเรียกกันว่า F full นะคะ full container loading ก็คือตู้สั้นตู้ยาวตู้ไฮคิวหรือว่าตู้อื่นๆประเภทอื่นๆที่เต็มตู้ไปค่ะซึ่งตัว BL ตัวนี้เนี่ย
ก็จะถูกใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงว่าผู้ขายมีการส่งสินค้าให้เราแล้วนะถูกต้องฉันใดฉันนั้นก็เหมือน Airway Bill อะค่ะ BL เราใช้กับทางเรือแต่ Airway Bill เนี่ยเราใช้กับทางแอร์การระบุทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะแล้วอย่าง BL นี่เราใช้เมื่อไหร่คะคือเหมือนที่ติ้วเคยลองศึกษามาเองอะนะคะมันเหมือนผู้ขายจะต้องทำ BL ขึ้นมาแล้วส่งไปทางแอร์ไปให้ผู้ซื้อแล้วผู้ซื้อจะต้องเอาไปสลับกับ DO เพื่อรับสินค้าถูกต้องไหมคะคล้ายๆอย่างนั้นค่ะคือถ้าสมมติว่าติ้วเนี่ยเปิดเทอมการซื้อขายเนี่ยเป็น TT ใช่ไหมคะตัว BL ที่เราขอเขาไว้ถ้าติ้วซื้อจากทางผู้ขายที่อยู่ยุโรปเนี่ยก็จะมีระยะเวลาเดินทางของเรือเนี่ยประมาณ30 วัน40 วันซึ่งมันจะมีเวลาที่ให้ผู้ขายเนี่ยเตรียมตัวรับ BL จากสายเรือจากเอเย่นเพื่อที่จะส่งเอกสารมาให้เราได้นะคะมันมีเวลาทันแต่ถ้าสมมุติว่าติ้วซื้อจากผู้ขายที่มาจากจีนหรือว่าในสิงคโปร์แถวๆบ้านเราเนี่ยซึ่งระยะเดินทางของทางเรือเนี่ยมันแค่3 วันกว่าที่เขาจะส่งเอกสารมาให้เราอาจจะไม่ทันละทำให้ของที่เรามาถึงท่าเรือต้องมารอเอกสารตัวจริงไอ้เงี้ยทำให้เราเกิดค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นของในโซนเอเชียบ้านเราเนี่ยแนะนำให้ทำ Slender Bill of Lading Slender BL คำว่า Slender หมายความว่า Slender ที่แปลว่ายอมแพ้เนี่ยนะคะหมายความว่าผู้ขายเนี่ยพอเขาได้ BL จากเอเย่นปั๊บเขาก็ส่งfull set ของ BL ตัวเนี้ย full set ปกติก็จะมี original 3 ใบ copy ก็ขึ้นอยู่กับทางสายเรือเขาจะให้เราก็จะเอา3 ใบตัวเนี้ยส่งให้กับเอเย่นเรือที่ต้นทางแจ้งเขาว่าทำ Surrender BL นะเพื่อที่ว่าเมื่อเรือเดินทางมาถึงที่ประเทศไทยหรือประเทศปลายทางปั๊บเนี่ยผู้ซื้อสามารถเอา copy ตัวนี้เนี่ยไปติดต่อที่เอเย่นที่ปลายทางเพื่อใช้ในการแลก DO แล้วออกของได้เลย DO ก็คือ Delivery Order เป็นเอกสารที่ใช้รองรับว่าโอเคสินค้าคุณสามารถเอาไปออกของที่ท่าเรือได้เลยนะโดยใช้ตัวนี้แต่ถ้าสมมุติว่าติ้วเปิด LC ซื้อกับผู้ขายติ้วจะต้องรอตัว BL ตัวจริงตัวเนี้ยผ่านทางธนาคารมาก่อนคร่าวๆจะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าอย่างนั้น BL ทั้งหมดก็จะมี 3 ประเภทหลักๆถูกต้องไหมคะเช่นจะเป็น Original BL Slender BL แล้วก็ Seaway Bill ถ้าพูดถึงทางเรือเราเรียกว่าเป็น Seaway Bill ค่ะแต่โดยหลักแล้วเนี่ยโดยปกติในวงการของ Freight Forwarding เนี่ยถ้าเราออกเป็น issue เป็น Bill of Lading เนี่ยความศักดิ์สิทธิ์ของการเรื่องของประกันภัยที่มีต่อสินค้าเนี่ยมันจะมากกว่า Seaway Bill นะคะ Seaway Bill เนี่ยเป็นการออกเหมือนกับใบที่ว่าโอเคเอเย่นรับสินค้ามาแล้วเท่านั้นนะถ้าสังเกตดูเนี่ยโดยปกติของ BL เนี่ยเดี๋ยวอ้อยจะมีตัวอย่างมาให้คือในส่วนของ BL เนี่ยด้านหลังของ BL เนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไขต่างๆซึ่งถ้าใครมีเวลาก็แนะนำให้อ่านแต่ว่าค่อนข้างเยอะคือมันจะมีเรื่องของความรับผิดชอบของสายเรือหรือเอเย่นที่รับบรรทุกอยู่แต่ถ้า Seaway Bill เนี่ยบางครั้งเนี่ยรายละเอียดตรงนี้อาจจะน้อยกว่า BL ถ้าแนะนำเนี่ยแนะนำให้ออกเป็น BL แล้วก็ Slender BL ไปเลยสำหรับเรือที่วิ่งระยะสั้นมาถึงบ้านเรานะคะโอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอบคุณน้าอ้อยมากๆเลยค่ะและเดี๋ยวในEP ต่อๆไปอาจจะมีถามเรื่องของ LC เพิ่มเติมได้เลยค่ะยินดีค่ะงั้นเราพบกัน EP หน้าเนาะ EP หน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ